ตรายที่สุดในโลกกำแพงเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนสร้างขึ้นมานะการระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกอาชญากรรมส่วนใหญ่เกิดจากสงครามระหว่างแก๊งขายาตำรวจจับคนนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะมีคนก็พยายามว่ายน้ำข้ามเห็นแบบนี้นะจริงๆโหดมากนะคะชีวิตเขาจะต้องลำบากขนาดไหนที่เขายอมไปตายเอาดาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะการเดินทางในซีรีส์ Meet and Greet Around the World พี่ๆน้องๆคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกมิ้นขอไปหากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะโดยการเดินทางครั้งนี้มิ้นจะออกเดินทางไปหาพี่ๆน้องๆคนไทยรอบโลกโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองห่างไกลหรือพี่ๆน้องๆคนไทยที่ทำอาชีพเท่ๆแปลกๆที่ไม่คิดว่าจะมีคนไทยไปทำค่ะโดยก่อนที่เราจะเริ่มต้นเดินทางกันจะต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งเรื่องราวของตัวเองเข้ามาจริงๆมิ้นอยากไปหาทุกคนเลยแต่ว่าไปไม่ไหวจริงๆค่ะจากจำนวนอีเมลหลายร้อยฉบับทางมิ้นและทีมก็ช่วยกันอ่านช่วยกันคัดเลือกและก็ได้คุยวิดีโอคอลไปแล้วบางส่วนเพื่อหาคนที่มีเรื่องราวและอยู่บนเส้นทางที่เหมาะสมกับซีรีส์ Meet and Greet Around the World ครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการพูดคุยทางวิดีโอคอลบางส่วนกันเลยค่ะตอนมาทีแรกพี่ก็คิดว่าพี่ไม่น่าจะอยู่ได้คิดว่าที่นี่ผีแบบผีเฮี้ยนอะแรงกว่าไทยนะไม่ไทยนะไทเกอร์ พูดไทยได้ไหมลูก พี่อยากไปออกรายการที่อยู่ได้ปะจับพัดจับผูยังไงทำงานคาสิโนทริปสูงสุดวันเดียวเลยคือ 4,500 เหรียญจับประเทศอะไรวะพี่ก็นึกว่าพี่อะโดนหลอกคือแบบถ้าเราอยากกินปลาเหมือนพี่ต้องไปตกปลาเองคือช่วงนี้พี่ต้องไปตกปลามันหาซื้อกินไม่ได้พี่ไปอยู่ตรงนู้นได้ยังไงล่ะนั่นสิคะเขาแต่ละคนไปอยู่ที่นั่นกันได้ยังไงซีรีส์นี้นะคะมิ้นอยากให้ทุกคนได้ติดตามเพราะเส้นทางที่วางไว้มีตั้งแต่หมู่เกาะเล็กๆกลางทะเลในทวีปแอฟริกาไปจนถึงหมู่บ้านของชาวเผ่าที่อยู่ในขั้วโลกเหนือผ่านประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความอันตรายและอัตราอาชญากรรมที่สูงปรี๊ดไปจนถึงประเทศที่ปลอดภัยและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีติดอันดับโลกค่ะโดยการเดินทางครั้งนี้ก็หวังว่าเราจะได้ทำความรู้จักกับโลกใบนี้ในมุมมองใหม่ผ่านมุมมองของพี่ๆน้องๆคนไทยที่อาศัยและใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นค่ะคนแรกที่เราจะออกเดินทางไปหาเธอคนนี้เป็นเจ้าของร้านขนมปังในเมืองโปยบลาประเทศเม็กซิโกสวัสดีค่ะส้มใช่ไหมน้องส้มใช่ค่ะถามหน่อยว่าไปยังไงมายังไงถึงไปเปิดร้านที่เม็กซิโกได้เพิ่งแต่งงานไปปีที่แล้วก็แฟนอะคือมีธุรกิจอยู่แล้วที่นี่อะค่ะก็เลยย้ายมาที่นี่ละกันแล้วก็มาช่วยแฟนทำแบบว่าสร้างร้านขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำตั้งแต่แบบศูนย์เลยช่วงที่คบกับแฟนใหม่ๆอะทางบ้านแฟนอะยายเขาแบบว่าอายุ90แล้วมั้งค่ะเขาบอกว่าเนี่ยโดนผู้หญิงไทยเล่นของใส่หรือเปล่าคุณยาย90เดินเข้ามาเจอเราอย่างนี้กลัวเลยนะแต่ตอนนี้แบบทางบ้านเขาน่ารักมากเมื่อกี้เราพูดสเปนปะพูดได้นิดหน่อยเพราะว่าแฟนไม่ชอบพูดเราใช้ชีวิตยังไงอ่ะก็ยากเพราะว่าพ่อแม่เขาพูดไม่ได้เลยค่ะต้องเรียนตอนนี้ก็คือพูดได้เป็นแบบเป็นคำว่าฉันหิวอยากไปที่นี่อยากได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าให้อธิบายเป็นอะไรยาวๆก็คือยังไม่ได้อยากให้พี่ไปรู้จักอะไรที่นั่นอยากให้มาเห็นวัฒนธรรมอาหารอร่อยสุดๆคนที่นี่คือเฟรนลี่แล้วก็เมืองเนี้ยตึกสวยมากตอนนี้ก็คือจะเป็น Dia de los Muertos ถูกไหมคือตอนเนี้ยเขาเริ่มทำขนมปังแล้วทำจากหัวกะโหลกไม่ทำจากหัวกะโหลกคือถ้าเรียนแบบหัวกะโหลกใช่ถ้าวันจริงๆเขาก็จะมีแบบของไหว้เหมือนของไทยเหมือนในโคโค่เลยค่ะแบบจะไหว้ดอกดาวเรืองกันแล้วก็จุดไฟสวยไปหมดเลยค่ะปี2ปีที่แล้วเคยไปแต่ไปแบบเป็นหลุมศพที่แบบน่ากลัวค่ะเขาก็ไปจุดไฟทำความสะอาดใต้ศพแต่คือน่ากลัวมากแบบมืดอึดแล้วคนก็แต่งตัวเป็นแบบเป็นผีกันอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสถานที่ที่เขาไม่ได้จัดเป็นพิธีสวยงามเพื่อให้
ชาวต่างชาติมาดูอะคือมันเป็นแบบ traditional สุดๆอะแล้วคือน่ากลัวสุดๆเลยอะแบบโอ้โหขนลุกอะ บ้าน ค่ะ เราก็คือถ้าเรากลัวผีเราก็กำพร้าถูกไหมเม็กซิโกกำอะไร ก็ไม่ได้กำอะไรก็เจอเลยเจอจังๆ แล้วก็นี่คือนึกภาพ Dia de los Muertos คิ้วๆแบบโคโค่ ไม่ ใช่ใช่ไหมอยากได้ให้พี่เอาอะไรไปฝากจากไทยมั่ง ทุเรียนขออีกแล้วอะ มีดแอนกรีดเริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ LA แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็การเดินทางครั้งนี้นะคะเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากโดยเริ่มต้นจากกรุงเทพไปเปลี่ยนเครื่องที่ไต้หวันมาลงที่ LA แล้วก็จะเช่ารถขับต่อไปที่ชายแดนระหว่างอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกก่อนจะข้ามฝั่งไปที่ติฮัวนาค่ะและจากติฮัวนาเนี่ยนะคะเราก็จะบินเข้าไปที่เม็กซิโกซิตี้พักสัก2 วันหายใจก่อนที่จะนั่งรถบัสเข้าไปหาน้องส้มที่เมืองพุเอบลาค่ะฟังว่าเหนื่อยแล้ว เดินทางเองนี่คือเหนื่อยกว่าเยอะเลยค่ะนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะก็ก่อนที่เราจะเข้าไปในเม็กซิโกวันนี้นะคะมินจะขอเล่าเรื่องเม็กซิโกให้ฟังสั้นๆก่อนเนาะคือประเทศเม็กซิโกเนี่ยเวลาคนพูดถึงชื่อนี้ขึ้นมาเขาก็จะนึกถึงความอันตรายแต่ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะเพราะประเทศเม็กซิโกเนี่ยก็ติด1 ใน 10 อันดับของประเทศที่มีอัตราอาชญากรรมสูงที่สุดในโลกโดย10 เมืองอันตรายที่สุดในโลกเม็กซิโกก็ส่งเข้าประกวดไปแล้ว7 เมืองค่ะทุกคนอาชญากรรมที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ในประเทศเม็กซิโกเนี่ยเกิดจากสงครามระหว่างแก๊งขายาไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัดตอนลักพาตัวข่มขู่ให้กลัวต่างๆนะคะโดยอัตราการตายเนี่ยสูงขึ้นอย่างมากในช่วง10 ปีให้หลังเนื่องจากรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็มีการประกาศสงครามกับแก๊งขายาเสพติดค่ะปัจจัยที่ทำให้ประเทศเม็กซิโกเนี่ยกลายเป็น1 ในแหล่งค้ายาเสพติดใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยนะคะอันดับแรกคือที่ตั้งค่ะเม็กซิโกเนี่ยนะคะก็ตั้งอยู่ระหว่างผู้เสพรายใหญ่นั่นก็คือสหรัฐอเมริกากับผู้ผลิตแล้วก็ผู้ค้าค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ปาโบล เอสโกบาร์ราชายาเสพติดชื่อก้องโลกจากโคลัมเบียเนี่ยถูกฆ่าตายนะคะรัฐบาลโคลัมเบียเองเนี่ยก็ประกาศสงครามอย่างยิ่งใหญ่กับแก๊งค้ายาทั้งหลายทำให้ศูนย์การค้ายาเนี่ยก็เลยย้ายมาอยู่ที่เม็กซิโกค่ะประกอบกับช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั้งหลายก็เลยยิ่งทำให้การค้ายาเนี่ยมันเติบโตขึ้นส่วนทางกับสภาพเศรษฐกิจนั่นแหละค่ะโดยในเม็กซิโกนะคะแก๊งค้ายาใหญ่ๆที่ได้เป็นที่รู้จักนะก็อย่างเช่นกวาดาลาคาราการเตลติควานาคาเตลหรือแก๊งค้ายาที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีชื่อโด่งดังที่สุดนะคะก็คือซินาโลวาการเตลโดยหัวหน้าของแก๊งนี้นะคะคือเอลชาโปเนี่ยเขาก็ยิ่งใหญ่พอๆกับปาโบล เอสโกบาร์เลยเขาถูกจับ2 ครั้งในเม็กซิโกแล้วเขาก็หนีออกจากคุกได้2 ครั้งปัจจุบันเขาก็เลยถูกย้ายไปติดคุกอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในคุกที่มีความคุมกันแบบแน่นหนาสูงสุดเลยค่ะแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะลูกชายของเขาคือเอลราตอนเนี่ยก็ถูกจับเข้าคุกเหมือนกันอยากจะให้นึกภาพนะคะหลังที่เขาถูกจับกุมแล้วเนี่ยแก๊งค้ายาในซินาโลวาคือโกรธแค้นมากก็ออกมาเผาบ้านเผาเมืองถึงขนาดที่ว่ายิงเครื่องบินพาณิชย์ที่กำลังจะเทคออฟนะคะโดยมีฟุตเทจว่าคนเนี่ยคืออยู่บนเครื่องบินแต่ว่าต้องหลบกระสุนทำให้เขาต้องปิดสนามบินไปหลายวันเลยค่ะแต่อย่าเพิ่งตกใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่เม็กซิโกเนี่ยนะคะเราก็แค่ต้องเช็คโซนว่าโซนไหนไปได้โซนไหนไปไม่ได้โดยในเม็กซิโกเนี่ยเขาจะถูกแบ่งออกเป็นโซนๆนะเป็นโซนที่บอกว่าอย่าไปโซนที่บอกว่าถ้าจะไปลองคิดอีกทีนึงไหมเพราะสุดท้ายก็คือไปได้แต่ว่าให้มีความระมัดระวัง
ซึ่งเม็กซิโกซิตี้แล้วก็ปัวบราที่น้องส้มอยู่เนี่ยก็อยู่ส่วนที่ไปได้แต่แค่ให้ระมัดระวังเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าเมืองที่เรากำลังจะเข้าไปคือติฮัวนาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดในเม็กซิโกโดยมีอัตราการเสียชีวิตจากอาชญากรรมต่อ 100,000 คนเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมด111 คนซึ่งถือว่าสูงมากๆโดยเฉพาะแค่ต้นปีที่ผ่านมา4 เดือนแรกนะคะก็มีคนเสียชีวิตจากการถูกฆ่าเนี่ยไปกว่า600 ศพแล้วค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองชายแดนเนาะแล้วก็มีแก๊งค้ายาที่ชื่อว่าติฮัวนาคาร์เตลค่ะแล้วก็จะเหมือนกับในหนังเรื่องนาร์โกสเนาะเขาก็จะมีการหักหลังแย่งชิงอำนาจแย่งพื้นที่ฆ่าตัดตอนสงครามกับรัฐบาลอะไรมากมายนะมันก็จะเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าหลายส่วนไม่ปลอดภัยแต่ว่าโซนที่นักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยก็จะยังโอเคอยู่เพราะว่าจริงๆติฮัวนาก็มีนักท่องเที่ยวจากอเมริกาเข้าไปเยอะนะคะเพียงแค่เรารู้ว่าตรงไหนเดินได้เดินไม่ได้มันก็จะโอเคเนาะโดยวันนี้นะคะเราก็มีการนัดไกด์ท้องถิ่นที่นั่นไว้แล้วที่เขาก็จะพาเราเดิน walking tour รอบติฮัวนาแล้วก็จะพาเราขึ้นรถเนี่ยค่ะไปดูจุดต่างๆเอาเป็นว่าไปเดินทางกันค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บนถนนเลียบหาดนะคะชื่อว่า Ocean Side นะคะโจเขาอยากมาดูมากเลยเพราะว่ามันเป็นที่ที่ถ่ายทำ Animal Kingdom Yes. What is it in there though? Oh, it's just like a nice beach town. It's like a lot of surfing, family gang. Huh? Yeah. But it's called Animal Planet Animal Kingdom. Animal Kingdom Yeah. And there's no animal in it No. What? นี่ค่ะคือสิ่งที่โจอยากเห็นค่ะทุกคนน่ารัก In the movie, the guy goes for, oh sorry, the series, the guy goes for lots of runs and they're always running along here. It's always run in this area On the strand, and then they have like a little beach shack house. เหมือนเป็นโรดทริปบางๆเหมือนกันนะคะมิดแอนด์กรีนรอบนี้ก็จะค่อยๆไปนะคะในมุมตรงนู้นนะคะก็จะเห็นตำรวจจับคนนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ Happy I'm very happy. What are you doing Trying to deal with this guide in Tijuana. It's giving us a headache. เดี๋ยวเราจะขับรถต่อแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนค่ะเดี๋ยวจะเจอกันที่เม็กซิโกนะให้โจเขาไปเดินเล่นถ่ายรูปกันIn-N-Out Burger ที่บิ๊กชอบค่ะเดี๋ยวกินก่อนข้ามไปเม็กซิโกตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Border Crossing นะคะคือจุดข้ามชายแดนที่ติฮัวนาแล้วนะคะข่าวร้ายคือไกด์เพิ่งส่งข้อความมาแคนเซิลค่ะทุกคนแคนเซิล last minute เลยตอนนี้ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ทำได้คือเดี๋ยวเราข้ามไปถึงนะคะเราก็จะเรียก Uber แล้วก็ใครเป็น Uber เราคนนั้นก็จะเป็นไกด์เราแล้วกัน ไม่รู้จะทำยังไงอะเขาแคนเซิลนะคะก็นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเกร็ดหน้ารู้ก่อนนะคือบอร์เดอร์ที่เรากำลังจะข้ามนี่นะคะตรงติฮัวนากับซานดิเอโกนะคะถือว่าเป็นจุดชายแดนที่มีคนข้ามเยอะที่สุดในโลกทุกปีเนี่ยจะมีจำนวนคนกว่า100 ล้านคนข้ามค่ะจะมีรถข้ามถึง50 ล้านคันนะคะBorder Crossing จุดนี้นะโดยฝั่งจากอเมริกาไปนะคะก็จะข้ามไม่นานมากนะแต่ฝั่งจากเม็กซิโกข้ามมาเขาบอกว่ารอกันเป็นชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคนไทยนะคะที่มีวีซ่าของอเมริกาก็สามารถจะข้ามไปเม็กซิโกได้เลยค่ะเดินตามโจไปก่อนแล้วเรากำลังจะผ่านกำแพงนะคะ
สร้างกั้นระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกดูค่ะทุกคนไปเม็กซิโกแล้ว my god so fast ปิดกล้องก่อนนะคะกำลังเข้ามาสู่เมืองทิงคัวน่าเมืองที่อันตรายที่สุดในโลกนะคะ เนี่ยค่ะ รถที่กำลังจะเข้า USA นะคะ ยาวถึงนู่นเลย โอ้โห รถติดมาก รถติดมากๆค่ะ ตรงนู้นที่เห็นนะคะคือกำแพงที่กั้นระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกนะคะเข้ามานะคะก็เป็นคนเรียกแท็กซี่เต็มไปหมดเลยนะคะ เราจะขอตั้งสติแล้วเดี๋ยวเรียกอูเบอร์นั่งก่อน ¿Es peligroso aquí? Un poco. Sí, un poquito. Un poco. Aquí, entre comillas, sí hay delitos, pero son los normales, ¿no? Te roban un carro, te quitan tu teléfono, los normales, ¿no? Sí hay muertes, sí hay, pero son personas que están en malos pasos. Ah, es como de narcos, ¿no? Sí. Ajá. Ese es el muro. Sí. Todo eso es muro. Sí. นี่คือกำแพงเนี่ยนะคะ โดนัลด์ทรัมป์เป็นคนสร้างขึ้นมานะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อ 30 ปีที่แล้วไม่มีกำแพงนะ คนสามารถเดินข้ามไปได้เลยแล้วนั่นคือ US นะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็มีการสร้างกำแพงแบบเล็กๆ แล้วพอมาถึงโดนัลด์ทรัมป์ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เรากำลังจะไปที่ที่ชื่อว่า El Muro en la Playa นะคะหรือกำแพงสูงที่อยู่บนหาดค่ะทุกคนเจ้ากำแพงนี้นะคะมันก็จะยื่นเข้าไปในมหาสมุทรแปซิฟิกเลยเนาะเขาก็เลยตั้งชื่อว่า El Muro en la Playa ค่ะเพราะว่านอกจากยาเสพติดที่ทะลักเข้าไปจากเม็กซิโกสู่อเมริกาแล้วจริงๆอย่างหนึ่งที่เยอะไม่แพ้กันนะคะก็คือผู้อพยพที่เข้าไปอย่างผิดกฎหมายนะคะโดยในแต่ละปีเนี่ยก็มีผู้อพยพชาวลาตินอเมริกาเนี่ยที่มาจากแถบลาตินเนี่ยมากกว่า 1.8 ล้านคนที่หนีเข้าไปแบบผิดกฎหมายแล้วเฉลี่ยประมาณ 8,000 คนต่อวันนะคะสาเหตุหลักส่วนใหญ่ที่คนต้องการอพยพมันก็เป็นเรื่องปกติแหละเขาต้องการชีวิตที่ดีขึ้นหนีการถูกฆ่าหนีอาชญากรรมบางทีโดนขู่ฆ่าอะไรต่างๆหนีความยากลำบากของชีวิตเพื่อจะมาหาชีวิตใหม่ที่อเมริกาค่ะเส้นทางหลักเลยก็คือผ่านเม็กซิโกนี่แหละโดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเวเนซุเอลามั่งโคลอมเบียมั่งนะคะข้ามสิ่งที่เรียกว่าโดเรนแกปนะคือเป็นป่าขนาดใหญ่อยู่ระหว่างปานามากับโคลอมเบียเขาก็จะแบบเทรคข้ามดาเรนแกปเนี่ยซึ่งเป็นการเทรคที่โหดมากนะเป็นการเดินป่าแบบกลางเต็นท์นอนในป่าจริงจังแล้วคือบางทีคนที่เดินก็เป็นลูกเล็กเด็กแดงผู้หญิงท้องอะไรก็คือเดินเส้นทางนี้หมด Vine de Venezuela, padre, ¿usted sabe por qué? Por la hambruna. Y no es la única, pero tú crees que eres una heroína No, yo no soy exponiendo una heroína, a yo lo tus hago hijos por mis por el tapón de... No, o sea, tú crees que eres una heroína. hijos. Yo no me voy, yo mira, Oye, แล้วจากนั้นนะคะก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เขาจะมีรถไฟขบวนหนึ่งที่เป็นรถไฟขนสินค้าเนาะที่จะขึ้นมาจนถึงทางเหนือของเม็กซิโกค่ะโดยรถไฟเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ผู้อพยพเนี่ยชอบกระโดดขึ้นกันแบบกระโดดขึ้นแล้วก็นั่งมานะคะเจ้ารถไฟเนี้ยจะมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งว่าลาเบสเตียค่ะซึ่งแปลว่า The Beast นะก็คือเหมือนรถไฟแห่งความตายอะไรเงี้ยที่เรียกแบบนี้เพราะว่ารถไฟขบวนเนี้ยก็ได้กลืนกินผู้อพยพไปแล้วหลายชีวิตนะคะเพราะว่าบางทีเขาขึ้นไปแล้วเขาก็หล่นลงมาตายมั่งแล้วก็สูญเสียอวัยวะบ้างอะไรเงี้ยค่ะ Que es de la bestia y lo que hizo que me cortó el pie en ese
เดี๋ยวเป็นว่าไปที่เอลมูโรลาปลายาก่อนละกันนะไปค่ะโอ้ผมมีคนแบบพยายามขุดอุโมงค์ข้ามกำแพงนี้ด้วยนะคะว้าว ¿Lo esperas así? Sí. เขาบอกนะคะที่เป็นท่อนขาวๆงั้นนะเมื่อ30 ปีก่อนก็คือมีแค่ไอ้หมุดนั้นอะสีขาวเป็นตัวปักหมุดว่านี่คือ USA นี่คือเม็กซิโกแล้วคนจะข้ามยังไงก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือทำไมคะเป็นมาสเตอร์ก็คือกำแพงที่ใหญ่มากค่ะทุกคนนี่คุณอารามันโดนะคะเป็นไกด์ของเรา ใช่เลยงงๆแล้วดูกำแพงนะคะโอ้โหเขาเล่าให้ฟังว่ามีคนก็พยายามข้ามด้วยการว่ายน้ำข้ามนะคะแต่ว่าเห็นแบบนี้นะจริงๆโหดมากนะคะก็คนก็จมน้ำตายกันค่ะทุกวันอาทิตย์นะชาวเม็กซิโกที่เขาอพยพอยู่อเมริกาแล้วก็ยังมีญาติอยู่ที่นี่แต่ว่าญาติข้ามไปหาเขาไม่ได้หรือว่าเขาข้ามกลับมาไม่ได้เนี่ยนะคะอาจจะด้วยเรื่องการข้ามผ่านแดนที่ไม่ถูกกฎหมายเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาพบกันที่นี่ค่ะแล้วก็จะเป็นที่ที่เขาสามารถแบบเห็นลูกเห็นหลานเห็นการเติบโตของคนในครอบครัวได้มาสัมผัสมือกันผ่านช่องนี้นี่นะคะเป็นนกก็คงจะง่ายนะคะบินข้ามได้เลยค่ะปัจจุบันนะคะชายแดนระหว่างอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยก็มีการสร้างกำแพงขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะจริงๆแล้วเขาก็จะมีเว็บไซต์บอกกันนะว่ากำแพงเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างค่ะแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะก็ไม่สามารถที่จะจุดยั้งจำนวนผู้อพยพได้ค่ะคือสิ่งที่คนที่เขาต้องการจะเข้าอเมริกาทำกันก็คือเขาจะไปให้ในพื้นที่ที่ห่างไกลอ่ะอย่างตามทะเลทรายตามภูเขาต่างๆที่ไม่สามารถจะสร้างกำแพงได้ด้วยความที่มันอยู่ห่างไกลแล้วก็แบบเป็นทะเลทรายซึ่งมันลำบากมากนะคะทำให้ผู้อพยพหลายคนก็เสียชีวิตไประหว่างทางแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปถึงฝั่งฝันเขาซึ่งก็คือการมีชีวิตใหม่ที่สหรัฐอเมริกาได้ค่ะพวกลาดตระเวนชายแดนเนี่ยเขาก็จะเจอร่างผู้เสียชีวิตนะที่ไม่มี identity card มีแค่เป้น้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะคะมันก็ตอบยากเนาะจริงๆเราตอบแทนเขาไม่ได้เลยแต่ว่าที่อ่านมาเขาบอกว่าชีวิตเขาจะต้องลำบากขนาดไหนที่เขายอมที่จะไปตายเอาดาบหน้าค่ะแต่เดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองตีหัวนากันเราออกจากย่านไทยเลยเราไปย่านกลางเมืองกันค่ะมิ้นถามเขาว่าอะไรคือสิ่งที่ดังที่สุดที่คนมาที่ตีหัวหน้านะคะเขาตอบว่าดิสโกเตก้าทุกคนแล้วก็ไนท์คลับแล้วก็สตริปคลับค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะอายุที่ถูกกฎหมายสำหรับการดื่มก็คือ18ค่ะชาวอเมริกันนะคะที่อายุยังไม่ถึง21เพราะที่อเมริกาอายุจะดื่มได้มันต้อง21ก่อนเนาะพออายุยังไม่ถึง21แล้วก็เกิน18แล้วเขาก็จะมาที่เม็กซิโกเนี่ยนะคะมาปาร์ตี้นะคะแล้วก็ที่อเมริกานะคะเบียร์ขวดละ$5ใช่ไหมมาที่นี่ก็คือโอ้โหถังหนึ่งเต็มๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาปาร์ตี้กันเยอะค่ะนอกจากปาร์ตี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะมาช้อปปิ้งด้วยก็จะถูกกว่านะคะ
คือโรงแรมที่ชื่อว่าซีซ่านะคะ นี่คือต้นกำเนิดสลัดซีซ่าค่ะทุกคน ตอนแรกก็จะสร้างนาฬิกาเพื่อให้สามารถมองเห็นได้จากซานดิเอโกแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นกันในกลางเมืองของตีหัวหน้านะคะ เมื่อกี้ที่ผ่านมานะ จะเห็นว่าร้านขายยาเยอะมากๆผับเยอะมาก แล้วก็ร้านช้อปปิ้งเยอะมากที่เป็นแบบนี้นะคะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านขายยาเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาจะชอบมาซื้อยาที่นี่ เพราะว่ามันถูกกว่าแล้วก็จริงๆก็คือจะซื้ออะไรก็ได้ ร้านขายยาเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Plaza Santa Cecilia so entonces ¿qué es la importancia de esta plaza? Los mariachis, Ajá. y la comida, Ah la cultura mexicana, su comida. es de aquí เนาะก็คือที่นี่นะคะก็จะมีที่เห็นเลยก็จะมีมาริอาชิเยอะมากมาริอาชิก็คือนักดนตรีของคนเม็กซิกันนะคะที่เขาจะเล่นกันตามถนนเนาะเราจะแต่งตัวประมาณนี้เหมือนในหนังโคโค่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึงที่เห็นอีกอย่างที่เยอะมากก็คืออาหารค่ะคือตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเพียบเลยนะแล้วก็มีบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาอย่างที่เห็นเขาตกแต่งสำหรับ Dia de los Muertos นะคะก็จะเป็นปาเปลปิกาโดนะคะก็จะเป็นทิปิคอลของที่เม็กซิโกเลยค่ะสวยเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินกันแล้วนะคะ ก็ได้มาใช้เวลามา 2-3 ชั่วโมงอยู่ที่ตีหัวหน้านะสังเกตว่าคนเยอะมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตีหัวหน้าถือว่าเป็นเมืองชายแดนที่มีคนมาเที่ยวเยอะที่สุดในโลกนะคะถามว่ารู้สึกอันตรายไหมคือถ้าเราอยู่ในโซนย่านของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ได้อันตรายรู้สึกเฉยๆอ่ะแต่อย่างที่คุณไกด์ของเราบอกนะคะถ้าเราออกจากย่านนี้ไปแล้วก็ไปย่านที่น่ากลัวหน่อยย่านที่เป็นแบบแหล่งค้ายาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือน่ากลัวนะมันก็จะมีย่านทุกเมืองแหละมีว่ามันก็จะมีย่านที่สวยงามย่านที่ไม่ค่อยสวยงามคือมันก็ไม่มีที่ไหนที่มันจะน่าเกลียดทั้งหมดหรือดีทั้งหมดหรอกจริงๆนั่นแหละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของตีหัวหน้าเมืองที่ได้ชื่อว่าอันตรายแล้วก็โหดที่สุดในโลกค่ะไปแล้วไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ